วัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2559 ค่ะเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะพายุลมแรงพัดเข้าถล่มสวนผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีจากอิทธิพลความกดอากาศสูงส่งผลให้ต้นทุเรียนที่กำลังออกดอกหักโค่นผลมะม่วงร่วงหล่นเสียหายในวงกว้างนะคะด้านส่วนราชการและท้องถิ่นต่างลงพื้นที่สำรวจในการช่วยเหลือเร่งด่วนค่ะภาพความเสียหายของต้นทุเรียนในพื้นที่ตำบลไยล้าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนของพายุลมแรงจากอิทธิพลความกดอากาศสูงที่แผ่เข้าปกคลุมประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ซึ่งสวนทุเรียนจันโทพาสถือเป็นหนึ่งในสวนรับความเสียหายเป็นวงกว้างมีต้นทุเรียนหักโค่นฉีกขาดกว่า 20 ต้นภายในเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่โดยในเบื้องต้นนางแพนจันโทพาสเจ้าของสวนได้นำแรงงานเข้าตอกหลักไม้เพื่อผูกเชือกโยงกิ่งรักษาต้นทุเรียนที่เหลือไม่ให้หักโค่นเพิ่มมากขึ้นจากที่มีความกดอากาศสูงนะครับแผ่เข้าปกคลุมของประเทศไทยส่งผลให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีอากาศที่หนาวเย็นขึ้นและที่สำคัญก็จะมีพายุลมแรงนะครับเข้าทำลายสวนทางการเกษตรของชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเมืองจันทบุรีแล้วก็อำเภอท่าใหม่นะครับได้รับความเสียหายในวงกว้างซึ่งภาพข้างหลังผมนี้นะครับก็เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นต้นทุเรียนนะครับได้รับความเสียหายต้นหักโค่นนะครับโดยเบื้องต้นทางชาวบ้านก็ต้องนำหลักไม้นะครับมาตอกเอาไว้แล้วก็ใช้เชือกยึดโยงเพื่อป้องกันการหักโค่นเพิ่มมากขึ้นครับเจ้าของศูนย์ทุเรียนจันโทพาสได้นำทีมข่าว CTV จันทบุรีลงสำรวจความเสียหายภายในสวนโดยพบว่าพายุลมแรงได้พัดต้นทุเรียนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนต้นทุเรียนที่ดูแลมาเป็นอย่างดีเพื่อรอการติดดอกได้หักโค่นถอนรากถอนโคนเสียหายไปกว่า 300,000 บาทก็โค่นแล้วอ่ะแล้วเราไปดูมันเสียหายแค่ไหนก็เสียหายก็มัน20 กว่าต้นอ่ะเป็นพืชชนิดไหนบ้างครับก็มีทุเรียนอย่างเดียวประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเป็นตัวเลขตัวเงินได้เป็นตัวเงินก็ต้นหนึ่ง2-3 หมื่นถ้ามีลูกอ่ะก็เพื่อเราเห็นไม่เห็นโค่นแล้วเราก็เอาไม้อ่ะมาเสียมแล้วก็มาตอกแล้วก็เอาเชือกมัดโยงคือว่าช่วยไม่ให้มันโค่นอีกอะนอกจากสวนทุเรียนที่หักโค่นจากอิทธิพลของพายุลมแรงแล้วยังมีสวนมะม่วงอกล่องชื่อดังในจังหวัดจันทบุรีก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันคือสวนของเจ๊หลานในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีของนายเฉลิมและนางสุนีงามสวัยที่ได้แต่ยืนดูความเสียหายจากพายุลมแรงที่พัดถล่มสวนเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่เศษจนมีผลมะม่วงที่กำลังรอเก็บในอีก10 วันข้างหน้านี้ร่วงหล่นเสียหายรอบบริเวณรวมน้ำหนักกว่า2 ตันประเมินความเสียหายไปเกือบ 400,000 บาทเบื้องต้นนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้สั่งการให้สำนักงานเกษตรแต่ละอำเภอและหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตอนหัวค่ำมันก็ยังดีๆอยู่นะยังพอมีลมเห็นว่าก็ยังไม่กระโชกมากพอสักประมาณเที่ยงคืนได้มั้งก็ได้ยินเสียงลมมันก็มาวิวจนสายไฟมันก็ดังวิวลงมาเรารู้แล้วว่าเนี่ยเหตุการณ์มันกำลังจะเกิดขึ้นนะเนาะแล้วก็เห็นก็หล่นก็ลุบตุบตับไปหมดโดนหลังคาบ้างอะไรบ้างคิดว่าคงจะไม่มากเท่าไหร่พอตื่นเช้ามาก็เห็นเกลื่อนไปหมดแล้วอ่ะเสียหายก็ที่เห็นอยู่ก็ยังบางกว่านี้นิดนึงพอสายๆก็เห็นหนาตาขึ้น4 ตันได้นะ4 ตัน 5 ตันนะครับณขณะนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจันทบุรีนะฮะได้รับคำสั่งจากท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอเมืองจันทบุรีแล้วก็ท่านกำนันและรวมทั้งท่านนายกนะที่ดูแลพื้นที่เนี่ย
ว่าได้รับความเสียหายจากลมที่เข้ามาเนี่ยทำให้มะม่วงของเสม็ดงามซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติในเรื่องของราคาตรงนี้นะฮะเกิดความเสียหายนะครับผมทีนี้ในหลักเกณฑ์ของการช่วยเหลือเนี่ยในเรื่องของการช่วยเหลือผลไม้ที่ร่วงหล่นหรือว่าผลไม้ที่เสียหายจากลมพายุเนี่ยหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะครับหากเสียหายสิ้นเชิงจะได้รับการช่วยเหลือแต่ถ้ามองดูลักษณะนี้ที่เราสำรวจดูเนี่ยเราจะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นผลที่ร่วงหล่นซึ่งตามหลักเกณฑ์ของทางราชการเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือซึ่งไม่ได้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมังคุดทุเรียนก็ทุกอย่างจะไม่มีการช่วยเหลือครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่านนายอำเภอนะฮะและการท่านนายกเนี่ยกำลังหาวิธีการที่จะดูอย่างไรที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรได้ครับผมตอนนี้ที่ทราบในแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่เนี่ยก็บางรายนี่ก็2 ตันกว่าบางรายก็3 ตันซึ่งณขณะนี้มะม่วงอกล่องของพื้นที่ของเสม็ดงามขนาดนี้กิโล160 180เนี่ยเสียดายมากครับผมแต่ละรายเนี่ยเสียหายเยอะครับ ขณะที่การพยากรณ์อากาศของอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีได้ระบุว่าจังหวัดจันทบุรีจะมีอากาศหนาวเย็นไปจนถึงวันพุธนี้และจะมีพายุลมแรงครอบคลุมหลายพื้นที่โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดพายุลมแรงความเร็วกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลให้สวนผลไม้ได้รับความเสียหายจึงอยากจะฝากเตือนไปยังพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปต้องเฝ้าระวังความเสียหายจากพายุลมแรงและเพลิงไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่มีอากาศแห้งในขณะนี้เรื่องภัยจากอากาศที่แปรปรวนเนี่ยนะครับก็คงเห็นกันอยู่คือเรื่องของลมแรงแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นลงด้วยนะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยที่อำเภอเมืองจันทบุรีของเราเนี่ยวัดได้ 15.4 นะครับถือว่าเกณฑ์อากาศหนาวเลยนะครับแล้วก็แนวโน้มของอากาศเย็นเนี่ยก็ยังคงมีต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับรวมถึงเรื่องของลมกระโชกแรงด้วยสถานการณ์ของลมนะครับช่วงนี้ความกดอากาศสูงมีกำลังแรงนะครับก็แผ่เสริมลงมาอย่างต่อเนื่องที่เราเห็นก็คือเรื่องของลมนะครับซึ่งในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับความเร็วลมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นพายุระดับอ่อนๆนะครับก็เลยทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็คงจะยังมีลมแรงเงี้ยไปจนถึงในช่วงวันนี้วันหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของอันตรายที่เกิดจากลมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับป้ายโฆษณาหรือว่าต้นไม้กิ่งไม้นะครับหักโค่นต้องระมัดระวังไว้ด้วยครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นภัยธรรมชาติที่ยากจะควบคุมจึงต้องได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะผลไม้ถือเป็นฐานทางเศรษฐกิจหลักของจังหวัดจันทบุรีศิวบุตร สมโนถ่ายภาพทวีปิยะสดสรรทีมข่าวซีทีวีรายงาน